อยู่ไหนคะคุณผู้ชมอยู่หาดลายันเช่าอยู่ภูเก็ตนี่นะเป็นใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำอันขี่รถบอเพราะว่าอยู่ฮุกอไอ้พุงฉันอยู่ทะเลค่ะใส่ชุดว่ายน้ำนะคะใส่ชุดว่ายน้ำขับรถค่ะเพราะว่าเราจะย้ายที่หาดนี้ไปอีกหาดหนึ่งนะคะข้างหน้าเราค่อยๆขับจริงๆเป็นตรงนี้ดีกว่าฮึบถอยมันเป็นหาดธรรมดามันเป็นเขาอะมันเห็นเป็นหาดที่เงียบมากขอโทษนะคะไม่ใช่หาดธรรมดานะคะที่นี่หาดนี้ไฮโซมากค่ะเพราะว่ามีแต่คนรวยอยู่โรงแรม5 ดาวติดกับบันยันทรีเจ้าเขาจะมาแอลเขาจะขี่รถไปนี่ไปได้คุ้มโอเคเราจะอยู่ตรงนี้นะคะถึงแล้วค่ะวันนี้นะเจ้าเข้ามาแอลกับนี่นำเข้าจากอิตาลีสีเหลืองนะคะแล้วก็สีฟ้าค่ะยังมีสีขาวอีกนะคะยังมีสีขาวอยู่สีขาวจะชอบเพราะว่าอย่างคุณกองมันใจกันนาแผลอยากจะสั่งซื้อเลยเนอะเพราะว่าอย่างคุณกองนำเข้าจากอิตาลีฝรั่งจังชอบมาถามว่าว้ายซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อก็ซื้อที่เมืองไทยมีขายที่เมืองไทยแล้วเหรอมีค่ะเพราะว่าฝรั่งจะมาถามเยอะมากว่าเหมือนดังมากเลยค่ะที่ยุโรปนะคะเขาจะดับเครื่องรถยนต์แล้วเขาก็จะลงไปว่ายน้ำกาแฟเซเว่นค่ะโอเคถอดนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือวิวด้านหน้าของฉันงามก่อใส่ชุดว่ายน้ำขี่รถโดแล้วเขาจะมาใจสเปรย์เดี๋ยวเขาก็จะมาชิมเขาก็จะเอาสาดมาปูนอนเจ้าแดดเจ้าแล้วก็เล่นน้ำเพราะอย่างคุณก็ว่าน้ำทะเลเนี่ยเปิดมีเกลือธรรมชาติหรือว่าพูดง่ายๆก็คือซีซอลนั่นเองนะคะสามารถที่จะลงไปแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มแล้วก็เราก็จะเที่ยวได้แล้วก็ทำให้เรารีแลกซ์มากนะคะก็เหมือนซีซอลนั่นเองนะคะไปนั่งแต่น้ำนอนว่ายน้ำนะเจ้าเดี๋ยวไปฉีดครีมกันแดดก่อนพอกันลงน้ำดีกว่า